ไม่ได้ไรเนาะทุบมันกำลังสิขึ้นมันสิโพน้ำได้บ่นี่มันแห้งง่ายอยู่ด้วยนี่ของผมมันก็บ่เป็นหยังแล้วมันเขามันสูงเหรอเอามันมีหมองขาดอยู่นี่เดี๋ยวผมสิอุดหมองนี้ให้เดี๋ยวผมสิอุดให้โอ้เดี๋ยวแต่มือขึ้นหมู่บ้านจะไหลเท่าปานนี้เนาะโอ้ยมันก็ไปเพิ่มปริมาณน้ำลงคุณเอาหมองไหนมันหัวผมสิปิดให้ถือว่าปิดให้ลงคุณให้มันมาท่วมของผมเนาะเขามันยาวหรอมันบ่ยังดอกซ้ำนี่จักปองเดี๋ยวสิปิดให้หมดเลยปุ่น